พอมันเป็นเราเป็นหนึ่งใน6 คนมันยิ่งแบบ power ในหัวใจมันยิ่งแบบเต้นตึกเพราะว่าเรายังอายุน้อยที่สุดเลยเป็นน้องเล็กมากในนั้นแล้วพอทุกคนมีความสามารถหมดทุกคนมีผลงานที่แบบโหอินเตอร์มากระดับโลก global สุดๆเลยอะเราแบบเป็นเราที่ได้ไป represent สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วนะแบบเมืองไทยมีเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากๆแล้วคนก็จะได้รู้จักว่าประเทศไทยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆใช่อยากเล่าเรื่องอันนี้เหมือนกันนะเลือกเครื่องประดับก็สนุกมากค่ะเลือกชุดเรื่องรองเท้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่คือเครื่องประดับอะมันหลายล้านมากพี่แล้วกว่าจะได้เข้าไปเลือกคือจะมีแค่2 คนสไตลิสต์กับเราที่จะต้องเลือกแล้วไม่มีใครช่วยตัดสินใจได้เลยนอกจากตัวเราเองแล้วชุดก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปใส่ในนั้นได้ก็ต้องเอาแบบเป็นการเทียบเป็นการวางต้องจินตนาการว่าชุดน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่เราเครื่องประดับที่จะใส่เราจะเป็นประมาณไหนแล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะการ์ดไม่ได้ดูแลพวกเรานะคะแน่นอนครับผมว่าเขาไม่ห่วงคุณ2 คนเลยแต่เราเลือกสวยให้คนอื่นพูดดิใช่กำลังจะพูดคำนี้ว่ามันเอามาวางเป็นบล็อกเลยพี่มันเป็นบล็อกแบบอันนี้เอาไหมยูเอาไหมไม่เอาเก็บไม่เอาเก็บเนี่ยสนุกมากแบบคงไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ได้ไปยืนตรงนั้นจริงๆฟิล์มกับเบกกี้มีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากจริงๆเยอะมากๆผมว่าเป็นนักแสดงคู่หนึ่งที่เยอะที่สุดในประเทศไทยกับพูดตรงๆสามารถพูดได้นั่นแหละมันเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นเราจริงๆเราสมควรได้รับความรักมากมายขนาดนี้ได้ยังไงกันใช่แบบหนูไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดขนาดไหนแต่เขาซัพพอร์ตตลอดเลยอะแบบมันเป็นความรักที่แบบมหาศาลจริงๆอะสิ่งเนี้ยแบบมันส่งพลังให้พวกหนูแบบอยากทำผลงานที่ดีออกมาอยากมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอยากทำทุกอย่างให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับสิ่งนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขานะแล้วก็อยากตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาให้มากๆเลยค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่ว่ามันก็เป็นจุดที่มันเป็น decision making ที่ใหญ่มากๆเพราะว่า if I went to England จะไม่ได้เจอกับใครเลยที่นี่เราน่าจะไม่ได้เจอกันด้วยใช่แฟนคลับก็น่าจะไม่ได้เจอน่าจะแบบว่าคนละไลฟ์สไตล์เลยแต่ดีใจมากที่เลือกทางนี้เพราะว่าeveryday ก็รู้สึกว่าโอเคถึง you ไม่ได้ live a normal teenage life your college life or anything แต่มันก็มีความสุขอีกแบบนึงใช่หนูจะเป็นคนพูดตลอดว่าแบบเบคอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นแกเพิ่งอายุ20เองนะเว้ยแบบ20เองอะพี่คิดอะไรเยอะวะแบบชอบลืมทำไมถึงกดดันตัวเองได้ขนาดนั้นบางทีเข้าใจว่าแบบโกมันใหญ่มากๆแต่แบบแกชอบลืมเส้นทางระหว่างทางว่ามันแบบมันสวยงามนะเว้ยมันมีความสุขนะเว้ยแบบมันมีจริงๆแบบอย่าลืมสิ่งนี้อย่างที่บอกว่าแบบแล้วก็ภูมิใจมากๆในสิ่งที่แกเลือกเดินเสมอแหละวันที่พี่มีความสุขหนูก็เห็นวันที่พี่เศร้าหนูก็เห็นหนูเห็นหมดเลยแล้วหนูก็จะคอยบอกพี่ตลอดว่าสู้ๆนะหนูก็จะเป็นกำลังใจให้แต่หนูรู้สึกว่าปีนี้พี่เข้มแข็งเยอะขึ้นมามากจริงๆแล้วก็ดีใจเพราะปีที่แล้วหนูแทบไม่เห็นรอยยิ้มพี่เลยอะพอแบบว่า half of the last year ไม่เห็นรอยยิ้มเลยแล้วก็เป็นห่วงมากๆว่าอายุโอเคไหมทุกสิ่งที่อยู่บนโลกมันสามารถทำลายเราได้อะมันส่งผลกระทบเราได้แต่สิ่งที่คอนโทรลตัวเองได้ก็คือตัวเองอะรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่อยากให้ก็คือขอให้ทุกการเดินทางของน้องอะมันปลอดภัยแล้วมันก็อะไรจะทำร้ายหนูก็ได้แต่หนูอย่าทำร้ายตัวเองอะอย่าทำให้มันเจ็บด้วยตัวของเราเองแบบความหมายดีจังใช่เราลองฟังดูไหมคะลองให้ฟังหน่อยมาลองว่าขอให้เธอเดินทางปลอดภัยไม่ว่าอะไรจะทำให้เธอเข้มแข็งประมาณนี้แล้วกันก็ร้องเพลงไม่ได้พอไงสวัสดีครับผมโจปารันเจมส์จิตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้เคยมานั่งเก้าอี้แชร์ทูแชร์
ทั้งคู่นะครับเคยนั่งในเก้าอี้แห่งนี้มาแล้วแล้วก็เมื่อ EP ที่แล้วที่เราคุยกันเป็น EP ที่11ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าร้องไห้เป็นเผาเต่าแล้วเราทิ้งท้ายในรายการนั้นว่าเราจะชวนทั้งคู่กลับมาคุยอีกครั้งในวันที่บรรยากาศรอบตัวมันแข็งแรงแล้วจะกลับมาคุยกันอีกครั้งนึงประกอบกับเป็นชื่อ2ชื่อที่มีแฟนๆบอกว่าขออีกครั้งได้ไหมที่มานั่งเก้าอี้ตรงนี้มากที่สุดผมมีย้ำว่ามากที่สุดวันนี้ผมอยู่กับเขาครับฟลินเบกกี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จำครั้งสุดท้ายที่คุยกันได้ไหมครับ จำได้ค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงครับวันนั้น ก็มีหลายอารมณ์อยู่นะวันนั้นใช่มีเสียน้ำตาด้วยเพราะตอนนั้นเราก็อ่อนแอนิดนึงค่ะใช่เจอเรื่องหนักๆมาทั้งคู่ใช่ซึ่งจริงเป็นเรื่องแสนธรรมดาของชีวิตจริงค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอัปเดตกันเกือบปี จริงๆต้องบอกว่าครั้งแรกที่คุยกันประมาณแค่ 8-9 เดือนเองแล้ววันนี้พี่ดีใจมากที่คุยกับฟลินกับเบกกี้อีกครั้งดีใจเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันว่า1ปีที่ผ่านมาทั้งคู่เติบโตขึ้นขนาดไหนเสริมปูนในบ้านของตัวเองแข็งแรงขึ้นขนาดไหนแล้วบ้างใครก่อนก็ได้น้องเบกก่อนก็ได้เชิญครับคุณเบกครับใช่วันนี้จะให้น้องเบก first ทำไมครับไม่รู้สึกตอบก่อนบ่อยแล้วอ่ะโอเคถ้าของน้องเบกก็รู้สึกว่าเติบโตเยอะแบบว่าเหมือนที่เล่าครั้งที่แล้วเลยว่าจริงๆเราเป็น introvert มากๆที่ไม่เข้าหาใครเลยแต่ว่ามาปีนี้หนูเข้าหาคนเยอะมากแบบว่าตกใจตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้เหรอทำได้ไงแบบว่าไม่ใช่ว่าเสร็จงานแล้วกลับบ้านเลยแล้วอะคือแบบว่าอาจจะไปกินข้าวหรืออาจจะไปทำนู่นนี่นั่น ไม่ได้ไป just อยู่ในบ้านตัวเองแล้วแสดงว่ามันสบายตัวขึ้นได้ไหมครับใช่รู้สึกว่าเริ่มเจอ comfort ตัวเองจากการทำงานใช่ไหมใช่ใช่จริงๆเรา enjoy อยู่แล้วแต่มันก็มีช่วงที่ social battery ก็ต้องพักผ่อนเพราะว่าพอมันแบบว่าเจอคนเยอะเกินไปอ่ะมันก็ต้องอยู่กับตัวเองอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะใช้คำเดิมเหมือนคราวที่แล้วเลย social battery ใช่ก็ยังรู้สึกว่า social battery ตัวเองมันก็ยังมีแล้วพี่สาวคุณล่ะครับคุณพี่สาวเป็นไงบ้างฮะก็ดีค่ะมีความสุขดีเมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าฟลินดูสดชื่นของเขาเวลาที่คุยกันเยอะจริงเหรอจริงเนี่ยแต่หนูยังรู้สึกว่าความไม่เข้มแข็งหรือความอ่อนแอมันมีทุกวันอ่ะใช่แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ใช้คำว่าช่างมันเยอะมากแบบจนแบบก็ปล่อยอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าขี้เกียจคิดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกมันล้าจากปีก่อนๆหรือสิ่งก่อนๆที่ได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่รับมือได้เยอะขึ้นทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันก็ประมาณนี้แหละใช้คำพูดนี้บ่อยมากก็เลยก็ใช้ชีวิตประมาณนี้แหละอยากจะบอกว่าพี่ก็ใช้คำว่าช่างมันบ่อยมากเหมือนกันในชีวิตอะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่คำว่ามันเราเป็นอีกคำอีกคำหนึ่งที่ต่อเหมือนกันหนูก็อยากพูดเหมือนกันคำนั้นอะเป็นคำนั้นถูกนั่นแหละ9 เดือนที่ผ่านมาถ้าใครติดตามหลายๆคนติดตามชีวิตของฟลินกับเบกกี้เนี่ยโอ้โหอะไรที่ทำให้มนุษย์2คนเนี่ยต้องทำอะไรกันเยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพยนตร์แน่นอนเสื้อที่คุณใส่มา UNUS นะครับถ่ายซีรีส์แล้วก็งานส่วนตัวการไปเมืองนอกอีกมันเกินมนุษย์ไปเยอะเหมือนกันเนาะมากใช่เพราะฉะนั้นอยากจะชวนว่าในรอบ9 เดือนที่เราไม่ได้คุยกันนะถ้าให้ยกสักคนละ1เรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ภูมิใจหรืออยากเล่ามากที่สุดในมุมของตัวเอง9 เดือนหรือ1 ปีที่ผ่านมาเรื่องไหนจะเป็นเรื่องที่แบบฟลินกับเบกกี้อยากเล่าถึงมันมากที่สุดอาจจะเป็นเรื่องงานหรือความเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ได้นะครับจริงๆจะเลือกแค่1หนูรู้สึกว่าเลือกไม่ได้เพราะว่าทุกๆอันมันรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าต้องสู้มากอย่างเช่นหนังที่เราใส่อยู่ตอนนี้หรือว่าที่เราได้ไปเมืองนอกที่เราได้ไปคานก็รู้สึกว่าอันนี้แหละก็คือแบบว่าประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ทำให้เราเติบโตคืออย่างที่หนูบอกว่ามันเกินมนุษย์ไปมากแบบคุณยังเป็นมนุษย์ใช่ไหมหนูคิดว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์แล้วตอนนี้ อยากทำงานแบบโรบอทมากรู้สึกว่าคนหนึ่งอ่ะมันต้องเจอหลายสถานการณ์ในวันหนึ่งที่ต้องต้องรับมือแล้วก็กับสิ่งนั้นอย่างยูเรนัสก็ยากมากๆสำหรับพวกเรา2คนเพราะว่ามันเป็นหนังไซไฟไซฟิกอีกแล้วมันเป็นอวกาศเรื่องแรกเป็นหนังที่จะต้องขึ้นไปบนอวกาศลงไปใต้น้ำแล้วก็มันมีหลายมัลติเวิร์สมันมีหลาย
คาแรคเตอร์ที่ต้องเล่นอีกอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นในเทรลเลอร์ก็จะได้เห็นแล้วมันมีประมาณกี่โลกเกิดขึ้นบ้างก็เหมือนเราเล่น 4-5 เรื่องในเรื่องเดียวอ่ะใช่มันเลยรู้สึกว่าเหนื่อยแทนแล้วเนี่ยใช่มันเลยรู้สึกว่าเหมือนหนักมากเลยกว่าจะผ่านไปได้แต่ละคิวหรือใช้คำว่าคิวเลยนะคือแต่ละวันของเรามันหนักจริงๆงั้นคุยเรื่องยูเรนัสก่อนแต่เสร็จมันถ่ายทำนานแค่ไหน7 months 7-8 เดือนอ่ะตั้งแต่ธันวาค่ะใช่ค่ะซึ่งเป็น 7-8 เดือนที่หนูว่าในตารางในแต่ละวันก็จะมีเรื่องอื่นๆใช่ด้วยค่ะมีปิ่นพักด้วยใช่ไหมถ่ายปิ่นพักด้วยแต่ว่ายูเรนัสเริ่มต้นที่เราไปถ่ายที่นิวยอร์กนิวยอร์กไปก็คือต้องปรับเข้าอากาศที่หนาวอากาศ-1มากๆก็ป่วยเลยแล้วก็มีซีนที่ต้องถ่ายเยอะมากๆเพราะว่าเวลาจำกัดมากพอไปถ่ายที่เมืองนอกเรื่องนี้เบคป่วยเยอะมากใช่ตอนแรกนี่คิดว่าแบบฟีนอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอมากแต่เรื่องนี้น้องแบบป่วยแบบไม่ป่วยก็เจ็บตัวก็ something อ่ะเจ็บตัวอย่างเช่นยังไงฮะแบบ fracture hand ตอนที่เล่นซีนแอคชั่นอ่ะแล้วล้มผิดท่าเจ็บเลยเจ็บตัวเลยก็รู้สึกว่าเจออะไรเยอะเหมือนกันจริงแล้วมันใช้ศักยภาพของร่างกายเยอะเหมือนกันอย่างการดำน้ำทุกอย่างค่ะทุกอย่างใหม่หมดเลยแล้วก็ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนในชีวิตแบบทั้งดำน้ำเองขับมอไซค์ขี่รถขึ้นอวกาศใช้สลิงทุกอย่างแบบเหมือนเริ่มใหม่บูสต์ใหม่คนนี้คือตัวละครคนใหม่ที่เราต้องเอาทุกอย่างในชีวิตมาแบบไม่คิดว่าจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างเร็วขนาดนี้เรียนรู้ทุกอย่างอย่างเช่นอะไรบ้างในมุมของทั้งสองคนอันนี้เราแค่ดำน้ำแน่ๆฝึกร่างกายขึ้นสลิงใช่ขึ้นสลิงขับเกียร์กระปุกทำไมมีออโต้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็นครั้งแรกของทุกคนหนูก็ไม่ขับมอไซค์ครั้งแรกที่ขึ้นมอไซค์ที่ต้องขับยังไงเครียดนะไม่เกรงมากทรงตัวไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันแบบเก่งแล้วพอแบบก็ครั้งแรกอ่ะมันแพนิคกับสิ่งเนี้ยว่าแบบถ้าล้มลงไปก็คือหนังเราก็เจ็บเลยหลังจากถ่ายทำยังได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันอีกไหมฮะไม่ค่ะตอนแรกก็ว่าแบบว่าช่วงระยะนั้นที่ถ่ายอ่ะก็จะซ้อมไม่มีเวลาเลยไม่ได้จับเลยก็เข้าอีกทีก็คือเข้าซีนแล้วก็พอต้องสตาร์ทไม่ติดคัทเอาใหม่ใช่แล้วมันเป็นเกียร์แบบที่ต้องเหยียบคัทเหยียบแบบเกียร์1เกียร์2อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นโลกสมัยก่อนอีกแล้วต้องเป็นรถที่เก่ามากแบบต้องคือหนูไม่สามารถรู้ว่านี่อยู่เกียร์อะไรแล้วจะต้องลดเกียร์เพิ่มเกียร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างแต่ที่พี่ฟิงขับอันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะรถจี๊ปอินเตอร์สงครามอ่ะรถจี๊ปเก่งอินเตอร์สงครามโอ้โหสงครามโลกครับผมรถจี๊ปเราเป็นการย้ายฝั่งคนขับด้วยเรียนขับฝั่งขวาขับจริงฝั่งซ้ายเกียร์อยู่ฝั่งซ้ายขับจริงฝั่งขวายากมากไม่รู้เลยเพราะอย่างที่เราคุยว่ามันมีหลายมัลติเวิร์สไปหมดที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมากด้วยที่ยังไม่ได้พูดอีกก็เยอะจริงๆในเทรลเลอร์อ่ะยังไม่ถึงครึ่งนึงมีอีกเยอะค่ะซึ่งในวันที่ EP ของ Shadow Share นี้ออนนะครับทุกคนจะได้ดูกันแล้วผมว่าแฟนคลับคุณเนี่ยดูตั้งแต่วันแรกดูตั้งแต่วันแรกก็คือจะออนหลังจากที่เข้าลงแล้วใช่ไหมใช่ครับก็พูดได้พูดได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเรื่องไฮไลท์คงต้องให้เขาไปดูกันเองอย่างนั้นชวนคุยแบบนี้หลายคนที่ติดตามมาก็จะรู้แล้วว่าความน่าสนใจของยูเรนัสไม่ว่าจะเป็นการเซตอัพลงถ่ายแล้วก็ทำเรียกว่าเป็นหนังอวกาศเรื่องแรกๆของประเทศไทยที่มันบอกว่าจริงจังขนาดในการแบบว่าทำฉากทำยานอวกาศจริงๆขึ้นมาคุณต้องเป็นฟรีไดวิ่งลงไปขึ้นมาในมุมของทั้งคู่อ่ะความน่าสนใจแล้วก็การที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันทำให้เราพัฒนาเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงอย่างไรบ้างน้องเบคก่อนไหมหรือพี่ฟิงก่อนได้น้องเบคก่อนเลยค่ะวันนี้คุณได้โอเคน้องเบคก่อนนะเป็นทับหน้าวันนี้เอาเลย จริงๆอ่ะมีแพชชั่นในการดำน้ำอยู่แล้วไม่เคยดำนะแต่แค่รู้สึกว่าอยากว่ายน้ำกับฉลามจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันใช่ผมไม่ลืมเรื่องในชีวิตคุณเลยฮะแต่ว่าพอมาเป็นฟรีดิฟที่เราต้องเป็น professional free diver จริงๆอ่ะก็ลองไปศึกษาดูใน Netflix แบบว่าหนังต่างๆ documentary ต่างๆก็รู้สึกว่าโอ้ respect
คนที่ทำกีฬานี้จริงๆคือยูต้องมีความอดทนความมุ่งมั่นความแบบว่า strong มากๆในร่างกายด้วยเพราะว่าการที่ยูลงน้ำอ่ะมันคือแค่แล้วก็ลงแล้วลงได้เท่าไหร่ลมหายใจเดียวก็อีกเรื่องใช่เพราะว่ายูจะต้องเคลียร์จมูกให้ถูกจุดให้ทุกอย่างเพราะว่าถ้าเคลียร์เร็วไปหูก็จะเจ็บหรือว่าเส้นตรงนี้ก็อาจจะแตกหรือว่าถ้าไม่ระวังตรงนี้หูก็อาจจะแตกเหมือนกันต้องระวังมากๆแล้วก็คือ world record มันแบบว่า200 เมตรกว่าๆ like how do you do that อยากรู้มากๆแล้วก็แบบว่ามันทำให้หนูสนใจในกีฬานี้ขึ้นมาอีกแต่ก็ระหว่างถ่ายทำก็มีความเครียดและกดดันแต่ก็ยังมี passion เหมือนเดิมนะแล้วก็ respect คนที่ทำตรงนี้จริงๆคือพอดูดีเทลของมันที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมมันเต็มไปด้วยความน่าสนใจแล้วทะเลมันอันตรายมากเลยอ่ะมันแบบว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ like จริงๆในหนังอ่ะเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันมีสว่างมีปลามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ลงไปจริงๆอ่ะมืดมองไม่เห็นแล้วพอครั้งแรกที่เห็นพอทุกอย่างมันเสร็จฮะเรามีความฝันอยากจะดำน้ำเจอฉลามอยู่แล้วพอเห็นซีนตัวเองที่อยู่ในบรรยากาศของท้องทะเลมันเป็นยังไงโอ้ตอนลงไปหนูก็กลัวหนูก็แพนิคอะหนูขึ้นมาแล้วหนูก็เสียน้ำตาอยู่นะหนูแบบว่าทำยังไงเพราะว่ามันเป็นแว่นที่หนูมองไม่เห็นน่ะก็เลยหลับตาลงถึงจุดแล้วก็ให้เซฟตี้พาขึ้นทำได้แค่นั้นในตอนนั้นแต่ก็คิดว่าก็ยังอยากไปดำน้ำนะไปดำน้ำเล่นๆไปดูแบบว่าปลาอะไรอย่างเงี้ยไปดูฉลามใครจะคิดว่าการเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงไม่กี่ปีคาแรคเตอร์มันพาหนูมาจนถึงวันที่ถ่ายทำอะไรแบบนี้นะจริงค่ะเร็วมากเลยนะหนูสนุกมากนะตอนที่ไปดำน้ำอ่ะหนูจอยมากเลยหนูงงเหมือนกันว่าแบบทำไมถึงพอมันเป็นพาร์ทของการทำงานมันเครียดอ่ะมันกดดันแต่พอมันมีเวลาที่เบรกแล้วได้ไปดูปานิโมสนุกมากใช่สนุกมากจริงพี่ฟินก็ลงไปว่ายน้ำกับปานิโมใช่รู้สึกว่าก็จอยแต่พอมันเป็นพาร์ทของตัวเองมันแบบเครียดพอมันเครียดเลยพี่มันแบบตอนที่หนูจะต้องมานั่งรู้ว่าตัวเองเป็นนักบินอ่ะเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอ่ะเป็นคนไทยอ่ะต้องมาพูดภาษาอังกฤษแล้วมันแบบมันไม่ใช่ศัพท์ที่อันนี้คือเรื่องที่ยากสำหรับหนูมากๆเพราะว่าภาษามันสตริกมากแล้วก็พวก accent หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยตรงเกี่ยวกับจรวดอวกาศโลกดาวต่างๆทฤษฎีที่ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องถูกแบบมันมี history ของมันอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องเอามาถูกนำมาใช้โดยที่เราต้องมีความรู้กับสิ่งเนี้ยมากๆเป็นหนูน้อยยอดนักความรู้สุดๆก็ต้องพ่นแต่ทฤษฎีสิ่งนี้ออกมาในยานอะก็ยากมากก็ต้องนั่งทำความเข้าใจว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรดาวคือมีอะไรมีกี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่ในยานจริงๆมันก็จะต้องมีสลิงชุด20 กว่าโลอ่ะโอ้โห20 กว่าโลเลยเหรอใช่ชุดใหญ่ชุดยานที่หนูต้องออกไปกว่าจะใส่ชุดได้ในวันกว่าจะใส่ชุดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้โหมันหลายชั้นมากนะคะแบบทั้งสลิงด้วยแล้วก็ชุดข้างในอีกหัวอีกพัดลมและเราก็ตัวใหญ่ซะด้วยใช่เราก็กินเยอะซะด้วยไม่ใช่ไม่ได้ความหมายแบบนั้นถึงตัวเล็กซะด้วยต้องใส่ชุดใหญ่ใช่แล้วมันใหญ่จริงอ่ะพี่แบบทั้ง3ชุดที่เกิดขึ้นบนยานแล้วสลิงอีกอะไรอีกแอคชั่นการแสดงของตัวเองอีกมันแล้วก็ที่ยากอีกอย่างนึงคือต้องทำตัวให้เหมือนไร้น้ำหนักไร้แรงโน้มถ่วงในยานทั้งนอกยานแล้วก็ในยานมันไม่เคยไปที่ตรงนั้นจริงๆอ่ะมันเลยยากจินตนาการใช่ไหมใช่ต้องทำการบ้านเหมือนกันไหมเยอะค่ะทำเยอะแบบต้องดูใน YouTube อะที่เขาขึ้นไปบนยานจริงๆว่าตั้งแต่ใช่ไหมใช่ตั้งแต่เขาปล่อยยานอวกาศผ่านจุดอะไรบ้างชั้นบรรยากาศเป็นยังไงแล้วตรงไหนที่เสี่ยงตายที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมันละเอียดมากมีฝึกเองบ้างไหมสภาพไร้น้ำหนักที่บ้านเนี่ยมีฝึกเองบ้างไหมมีหนูโพสนะในกระจกอะก็ทำเลยว่าแบบมันพอยังวะมันรู้สึกไร้น้ำหนักจริงๆไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทางอันนี้มากเลย Space Thailand ใช่ที่เขาแบบมากรอกข้อมูลใส่หูทุกวัน ว่าแบบฟินต้องทำความเข้าใจกับสิ่งนี้แล้วก็เวลาได้พูดคำศัพท์หรือคำศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเป็น pronoun ที่ถูกใช่ก็รู้สึกว่าโอเคทีมไทยก็เก่งมากเหมือนกันนะคะใช่นี่พี่ว่ามันน่าจะสะท้อนกับจากหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะว่าไหนจะฉากไหนจะเรื่องมันเยอะไปหมดจุบยับมากในภาพยนตร์แค่1เรื่องใช่จริงมันไม่ใช่แค่มีแค่2คาแรคเตอร์นี้มันมีอีก ซึ่งผู้ชมครับคุณต้องไปติดตามดูใครยังไม่ดูตอนนี้ก็เชิญในโรงภาพยนตร์นะครับมันน่าดูมากๆแล้วก็สิ่งที่มันทำให้ชีวิตของฟินกับเบกกี้มันน่าสนใจมากขึ้นมาอีกนอกจากที่คุณกำลังเล่นยูเรนัสเนี่ยคือชีวิตในการทำงานโอเคปิ่นพักแน่ๆถ่ายนู่นนี่นั่นเราอยากรู้ว่าแบบว่าโอ้เนี่ยอยู่ดีก็เกิดความคิดนี้ขึ้นมาว่าทั้ง2คนเคลียร์ลิ่งความรู้สึกในแต่ละวันยังไงวันหนึ่งพีเรียดวันหนึ่งมัลติเวิร์สวันหนึ่งก็ไปอีเวนต์วันหนึ่งต้องเตรียมแพ็คของไปเมืองนอกแล้วคุณเคลียร์ลิ่งในแต่ละวันยังไงมันคือ responsibility อะแบบว่าเหนื่อยนะแต่รู้ว่าต้องทำสมมติว่าวันนี้ถ่ายยูเรนัสทั้งวันต่อถ่ายปิ่นพักก็ต้องดิสซิ p ลินกับตัวเองว่ากลับบ้านอ่านบทนะอ่านบทนะก่อนนอนแม้ว่าจะดึกแค่ไหนต้องอ่านบทว่าพรุ่งนี้จะเจออะไรใช่เพราะไม่งั้นพรุ่งนี้จะช้าทุกอย่างถ้าสมมติว่าเราจำบทไม่ได้ปุ๊บทุกอย่างจะช้าหมดเลยแม้ว่าจะดึกแค่ไหนก็ต้องอ่านก็ต้องจำให้ได้ต้องนั่งท่องอยู่ในห้องคนเดียวอะอย่างเงี้ยอันนินจะอย่างเงี้ยมีเวอร์ชันแบบไปถึงกองถ่ายแล้วปลาช็อกน้ำไหมแบบมีแรกๆอ่ะเป็นบ่อยมากแทบจะจำไม่ได้เลยแล้วจะรู้สึกว่าโอ้ทำให้ทุกคนเสียเวลาหมดเลยก็เลยคุยกับตัวเองใหม่ว่าเริ่มใหม่ it's okay เริ่มใหม่แล้วก็หาวิธีที่จะเวิร์กสุดของเราก็คือก็ต้องท่องให้จำให้ได้ถึงหน้าเซตพ่วงกับอยากได้อะไรจะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นจะได้ไปมันจะได้โฟลว์มันไม่พะวงไงเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะหนูจะต้องบอกน้องว่าแบบพูดบทนั้นซ้ำๆดูลองแบบพูดไดอะล็อกเดิมซ้ำๆซ้ำๆแล้วต้องบังคับให้เขาพูดตรงนั้นนะเสร็จให้ได้อะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันช้ามันจะแบบแล้วเขาจะกดดันตัวเองมากอันนี้ปิ่นพักด้วยใช่ไหมภาษาไทยใช่ค่ะพอมันกดดันปุ๊บมันจะทำให้ทุกอย่างแบบช้าไปเรื่อยๆแล้วต้องบังคับจริงๆกับสิ่งที่เป็นเวิร์ดที่แบบเพราะว่าถ้าจำไม่ได้มันก็คือเล่นอะไรต่อไม่ได้จริงๆใช่มันจะช็อกตรงนั้นครั้งตรงนั้นแล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้วผู้กำกับเขาจะใส่อะไรในหูเราไม่ได้เลยแบบไม่อยากทำเพราะยังกังวลกับไดอะล็อกนั้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วของฟรีล่ะฟินเคลียร์ตัวเองยังไงในแต่ละวันหนูใช้คำว่ารับผิดชอบดีกว่าแบบเพราะว่าในแต่ละวันมันจะมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็เมเนจในหน้าที่ของตัวเองอะเยอะพอสมควรแบบถ้าบทก็ต้องจำเองเพราะคนอื่นเขามาไม่ช่วยเราจำไม่ได้ใช่แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะรันไปไหนต่อสมมุติว่าพรุ่งนี้ต้องถ่ายปิ่นพักแล้วแต่ว่ายังจำบทยูเรนัสของวันนี้อยู่เลยอะไรเงี้ยหนูก็ต้องจำนะของเขาแบบอีก3วันที่จะถ่ายฟินจะเป็นประเภทที่แบบจำเลยจำให้หมดทั้ง3วันแล้วเลือกใช้ทีละอันทีละวันเหมือนเก็บคลังในตู้ไว้ก่อนเก็บคลังใช่หนูจะเก็บคลังก่อนว่า1 2 3ทำอะไรบ้างแล้วก็จะรู้ว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรแล้วค่อยเลือกมาใช้แล้วก็ทวนอีกรอบกับสิ่งนี้เพราะรู้สึกว่าอย่างน้องอาจจะเป็นวันต่อวันใช่ป่ะแต่ฟินทำไม่ได้รู้สึกว่าถ้าวันต่อวันฟินจะกดดันเพราะว่าไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยรู้สึกกลับบ้านมันเหนื่อยแล้วใช่กลับบ้านมันเหนื่อยแล้วพี่คือหนูทำได้แค่4 ทุ่มถึงบ้าน5 ทุ่มอาบน้ำล้างหน้าสระผมเป่าผมนอนแล้วพอแล้วทวนอีกรอบนึงพอคุณลืมแปรงฟันฮะแปรงเพราะว่าคุณจริงๆแปรงทุกวันค่ะคุณย้ำหลายรอบว่าคุณสามารถหนูชอบแปรงฟันไหนบอกว่าชอบแปรงฟันแปรงดิลืมเลยแปรงจริงๆตอนนี้แปรง3 เวลานะกลางวันก็แปรงเอาอีกแล้วกองก็ต้องแปรงใช่แล้วกองก็ต้องแปรงไม่แปรงที่บ้านล่ะก็นอนแล้วแปรงที่กองด้วยแล้วก็กลับบ้านไปก็แปรงอีกครับผมอาบน้ำเพราะหนูใช้ชีวิตในห้องน้ำนานไงหนูก็เลยขี้เกียจแบบไม่เอาแล้วไม่อ่านไม่จำดีกว่ารู้สึกว่าทวนดีกว่าฟินเป็นอย่างนั้นมากกว่าใช่แบบไม่ไหวถ้าสมมติว่าจำแต่ละวันแล้วมันเยอะมากเราถ่ายกันแบบหนักจริง16 ซีน18 ซีนต่อวันอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่ามันจะเป็นแบบปิ่นอนินแบบว่าไม่ค่อยมีใครมากั้นเนาะแล้วยูเรนัสก็เหมือนกันคือมีกับลินแคทคนอะไรมันจะเจอหน้ากันได้ทุกวันในขนาดนี้ในรอบ1 ปีที่ผ่านมาเนาะจริงใช่คุณเจอกันจนผมว่าบางทีไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกันแล้วมีไหมหรือก็ยังมีอยู่ก็
ก็มีบ้าง นะใช่คุยบ้างบางทีก็ introvert ทั้งคู่ไปเลยอยู่ในห้องแล้วแบบintrovert ใช่แต่มันเก็ตกันนะพี่ว่าแบบเราต่างคนต่างเหนื่อยอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบเราอิกนอร์กับการที่ไม่พูดกับใครเลยแล้วเราเป็นอะไรอ่ะแต่คือเรารู้สึกว่าเราต่างคนมันต่างแบบเหมือนเซฟ energy ใช้คำนี้เราก็เซฟ energy introvert ทั้งคู่ไปใช่แบบบางวันหนูเริ่มเป็นแล้วหนูแบบไม่เอาอะไรแล้วนอนใช่ช่วงนั้นมันเป็นบ่อยใช่มันเป็นการเก็บพลังและเก็บพลังบวกใช่ไหมเก็บพลังบวกไว้ใช้ใช่ค่ะพี่นึกไม่ออกจริงอะว่าแบบมันจะใช้ชีวิตยังไงพูดตรงๆนะเพราะว่าคุณผู้ชมครับทั้งคู่ตอนแรกผมนึกว่าเมื่อเช้านี้ฟรีนกับเบกกี้หอบผ้าห่มกับหมอนมาด้วยบอกหอบทุกวันแม้ว่าจะไปไหนก็หอบทุกวันจริงหอบทุกวันขอให้ได้มีหมอนกับผ้าห่มเพราะว่าแบบถ้าสมมติมีเวลาพักแป๊บนึงจะได้หลับเลยคุณสามารถแบบ5 4 3 2ปุ๊บหลับเลยไหมไม่ขนาดนั้นแต่คือถ้าใช้คำว่าพักสายตาได้เพราะว่าแต่ละวันมันแบบหนักมากจริงถ้าสมมติว่ามีแบบเวลาเบรกก็เทคกับเบรกจริงๆแบบประมาณนั้นเนาะแบบนึงอ่ะ15 นาทีมันคือ sleep nap ป่ะพี่แบบที่เราเคยเวิร์กช็อปมามันจะมีแบบฟีลว่าหลับไปเลย1 นาทีโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วสมองมันจะเฟรชขึ้นก็ใช่ทำได้จริงใช่จริงถ้า1 นาทีแล้วเราหลับไปยาวอ่ะก็ยาวส่วนใหญ่คุณหลับ1 นาทีแล้วกี่นาทีอะความจริงคือ1 นาทีอย่างน้อยก็ขอ1 นาที15 นาทีแล้วกันใครปลุกยากกว่ากันคนนี้ไหมเดาใช่หนูเหรอก็ใช่อยู่ใช่เบกปลุกยากกว่าตอนก็เปลี่ยนท่าด้วยจำได้จริงเหรอผมเป็นเห่าฉลามคุณผมบอกแล้วผมจำเรื่องคุณได้หมดอะเมื่อกี้ฟรีนพูดมาเรื่องหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอะไรความท้าทายคือเรื่องภาษาอังกฤษต่างๆมากมายแต่วันนี้คืนดีคุณก็ได้เดินทางไปเทศกาลเมืองคานส์ซึ่งแน่นอนว่าพูดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยอยากรู้ความจริงๆมีสื่อถามทั้งคู่ประมาณนึงแล้วอยากรู้เรื่องที่มันอยู่ลึกกว่านั้นพี่ไม่แน่ใจว่ามันมีความสนุกความท้าทายเบื้องหลังที่สนุกสนานของทริปเนี้ยที่คุณ2 คนได้เดินทางไปไม่นับการตกเครื่องบินตั้งแต่ขาไปขาดครั้งแรกก็สร้างตำนานตกเครื่องบินซะเลยเท่สุดๆมันมีเรื่องอะไรอีกข้างหลังที่มันสนุกที่ยังไม่ได้เล่าหรือคนยังไม่รู้ไหมครับแล้วก็ไม่นับว่าคุณก็ต้องแมทช์ชุดทุกวันเนาะเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยทุกวันในการไปโอ้โหถูกกันวันจริงมีเรื่องอะไรอีกไหมฮะตกเครื่องบินอะสนุกสุดละใช่แล้วเล่าไปบ้างหรือยังจริงๆยังไม่ได้เล่านะจริงเหรออยากฟังไหมอยากฟังเรื่องตกเครื่องบินเล่าได้ใช่ไหมอะตกเครื่องบินมันแค่เราทรานสิตมันไม่ทันอะแบบเหมือนมันมีเวลาแค่1 ชั่วโมงแบบเหมือนตั๋วมันแบบว่า too close to each other ใช่กว่าเราจะผ่านตรวจความปลอดภัยตม.อะไรเงี้ยมันก็ต้องต่อแถวนานอยู่มันก็นานแล้วตอนรู้ว่าตกนี่โลกแค่ไหนอะเขารู้แล้วว่าตกแน่ๆยืนเลยคือแบบว่าตอนแรกดูนาฬิกาแล้วก็วิ่งทุกคนวิ่งแล้วก็เราก็วิ่งกันนะบรรยากาศเป็นไงกันวิ่งอยากรู้มากเลยวุ่นวายมากอยากเปิดคลิปให้ดูว่าวุ่นวายมากมันคือคลิปแบบหนูทำอันนี้กันด้วยแบบบล็อกวีคแบบตอนแรกไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราจะตกเครื่องป่ะยังถ่ายคลิปกันยังถ่ายคลิปอยู่รอดแหละปลายทางคงรอดแหละแล้วพอไปถึงมันแบบ sorry your flight's already left หน้าหนูวิ่งช้าก็เลยไปถึงแล้วเห็นหน้าเบกกี้ไปแล้วของจริงแล้วนี่แหละของจริงแบบของจริงเลยแบบก็ต้องมาเริ่มใหม่กันหมดตั้งแต่ซื้ออะไรนะขอตั๋วใหม่หรืออะไรใหม่แล้วก็คือต้องขึ้นไปแล้วขอใหม่หมดเลยแล้วเหมือนช่วงนั้นอ่ะมันเป็นคานฟิล์มเฟสติวัลอ่ะทุกคนก็ไปพุ่งตรงไปที่นั่นทุกคนก็อยากไปอ่ะคนข้างๆก็แบบว่า we need to get to Cannes Film Festival นี่ก็ใช่ทุกคนมีภารกิจจะต้องไปเหมือนกันมันเบซี่มากช่วงนั้นใช่เราเหมือนเครื่องบินไม่พอแบบที่นั่งไม่พอทุกไฟเลยใช่แล้วก็ต้องเลือกคนไปแล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้เลือกกันเองเขาเลือกให้แล้วคนที่จะต้องได้ไปคนเดียวก็คือหนูแล้วหนูก็เอาไงดีใช่ก็เลยต้องแบบก็มานั่งจัดสเกจโดใหม่ว่าคุยว่าจะแฮนด์ลยังไงตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่มีใครอยากให้พี่ฟีนไปคนเดียวก็เลยต้องแบบว่าอย่างน้อยต้องมีใครไปกับพี่ฟีนแต่ว่าเวลามันก็ไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะก็เลยโอเคแยกกันไปแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นbecause ไม่มีไฟจริงๆ
นั่งคุยกันเป็นเกือบชั่วโมงอะเหมือนชีวิตพวกคุณนี่ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกันนะจริงยากทุกอย่างเลยหนูก็งงเหมือนกันว่าพื้นดวงมั้งคะพื้นดวงเป็นพื้นดวงเข้าใจคำว่าพื้นดวงไหมรักปะใช่ประมาณนั้นรักใช่ไหมเราก็ยังมีรักอยู่ก็มีเอาอย่างนั้นถามนี้ได้ไหมอ่ะคือแน่นอนว่าศิลปินไทยที่ไปคานส์ไม่เยอะและพี่เชื่อว่าในวันที่เราอายุน้อยกว่านี้เราเห็นรุ่นพี่ที่เดินทางไปเมืองคานส์แล้วอยู่ดีวันหนึ่งในพรมแดงผืนนั้นน่ะถึงแม้มันจะเป็นไม่กี่วินาทีที่คนทางบ้านใช้คำว่าคนทางบ้านฉันเนี่ยคนทางบ้านได้เห็นว่าคุณเนี่ยแต่ไอคนที่ไปยืนอยู่ในจุดนั้นน่ะมันแบบวินาทีที่ก้าวลงไปก่อนจะเดินไปมันรู้สึกยังไงจริงๆทั้งวันมันตื่นเต้นมากมันตื่นเต้นตั้งแต่เลือกชุดเลือกเครื่องประดับเรื่องอะไรอยากเล่าเรื่องอันนี้เหมือนกันนะเลือกเครื่องประดับก็สนุกมากค่ะคือมันตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่เราต้องเลือกชุดเลือกเครื่องประดับฟิตติ้งทุกอย่างแล้วคือเลือกชุดเรื่องรองเท้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่คือเครื่องประดับอ่ะมันหลายล้านมากพี่แล้วกว่าจะได้เข้าไปเลือกคือจะมีแค่2 คนสไตลิสต์กับเราที่จะต้องเลือกแล้วไม่มีใครช่วยตัดสินใจได้เลยนอกจากตัวเราเองแล้วชุดก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปใส่ในนั้นได้ก็ต้องเอาแบบเป็นการเทียบเป็นการวางต้องจินตนาการว่าชุดน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่เราเครื่องประดับที่จะใส่เราจะเป็นประมาณไหนแล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะการ์ดไม่ได้ดูแลพวกเรานะคะแน่นอนครับผมว่าเขาไม่ห่วงคุณ2 คนเลยหนูแบบโอเคนี่แหละสนุกมากแต่สนุกมากจริง2 คน only ใช่แบบเราก่อนจะผ่านไปถึงที่เราต้องเลือกเครื่องประดับจริงๆอ่ะประมาณ3ประตู3 สเต็ปใช่ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่แบบแต่เราเลือกสวยให้คนอื่นพูดดิใช่กำลังจะพูดคำนี้ว่าเราชมตัวเองกันแบบนี้ได้เราให้คนอื่นพูดไม่จริงอันนี้ไม่รู้ให้คนอื่นพูดพูดหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยสวยให้เขียนคำว่าฟินเบกกี้สวยพูดเองเลยมันก็เขินอยู่แต่เขาดูไม่เขินเลยเนี่ยเขาพูดทันทีเลยว่าเราเลือกสิเราเลือกเก่งมันจะมั่นใจไม่กลัวเนาะเหมือนที่บอกอะตั้งใจเลือกลุคหน้าผมชุดแล้วพอเจอจูรี่ที่ใช่ก็คือทุกอย่างมันเหมือนใช่มันเอามาวางเป็นบล็อกเลยพี่มันเป็นบล็อกแบบอันนี้เอาไหมยูเอาไหมไม่เอาเก็บไม่เอาเก็บเนี่ยสนุกมากจริงคงไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ได้ไปยืนตรงนั้นจริงๆเลือกตรงนั้นใช่วินาทีที่ลงจากรถอะมันแป๊บเดียวมากมันแป๊บเดียวมากแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวอ่ะแล้วจริงๆนะกลับมาเรื่องที่เราคุยกันไม่เกี่ยวว่าถ้าเทียบกับวันที่ทั้ง2 คนเพิ่งเข้าในวงการไม่นานอ่ะแล้วไปอยู่จุดนั้นมันสุดยอดอ่ะในฐานะคนเอนเตอร์เทนเมนต์เราก็จะภูมิใจในตัวทั้งคู่มากๆนะไม่เคยคิดว่าใช่ like we're only like 20อะไรอย่างเงี้ย like เราจะได้ไปอยู่ตรงนั้นกันอะแบบว่าไม่คิดด้วยไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะได้ไปอยู่แต่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้นได้ไงมากกว่าใช่รู้สึกว่าว้าว amazing จริงๆเพราะตอนเราเห็นแบบแม่ชมอย่างเงี้ยไปหรือว่าคนพี่ๆรุ่นพี่ๆเขาไปกันมันดูแบบมันดูเกินความคาดหมายหรือว่าเราไม่เคยฝันกับสิ่งนี้เลยอะว่าเราจะเป็นเราใช่ค่ะนี่ยังไม่นับกับเรื่องของมูลค่ามีเดียที่พวกคุณได้สร้างให้กับแบรนด์อีกมหาศาลนะและหรือสิ่งที่ฟินได้มีโอกาสขึ้นไปพูดกับ Variety ในเป็น1 ใน 6ผู้หญิงที่พูดถึงเรื่องบทบาทของผู้หญิงในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นี่นั่นคือโมเมนต์ที่ดีจังเลยอ่ะรู้สึกยังไงอ่ะไปพูดถึงแบบโอเคตอนแรกแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พูดเป็นภาษาไทยในเรื่องของGap the Series ใช่ไหมครับโอ้โหมันยังไงอะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบหนูก็กดดันนะในตัวเองเพราะว่าภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยเก่งแต่ก็พยายามมากๆในการที่จะแบบสื่อสารกับเขาหรือว่าฟังเขาเข้าใจในคำถามก็รู้สึกดีมากแล้ว ใช่รู้สึกว่าแบบโอเคพอมันเป็นเราเป็นหนึ่งใน6 คนมันยิ่งแบบ power ในหัวใจมันยิ่งแบบเต้นตึกเพราะว่าเรายังอายุน้อยที่สุดเลยเป็นน้องเล็กมากในนั้นแล้วพอทุกคนมีความสามารถหมดทุกคนมีผลงานที่แบบโหอินเตอร์มากระดับโลก global สุดๆเลยอะเราแบบเป็นเราที่ได้ไป represent สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วนะแบบเมืองไทยมีเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากๆแล้วคนก็จะได้รู้จักว่าประเทศไทยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆใช่คาดหมายว่าปีหน้าเราจะได้เมื่อคุยเรื่องคานส์กับทั้งคู่อีกฮอปโซค่ะไม่รู้เลย
น่าจะได้ไหมนะ ไม่รู้ I hope so แต่คิดว่าไม่น่าจะต้องคุยเรื่องตั๋วเครื่องบินละ ไม่แน่เหมือนกัน เดี๋ยว อาจจะเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าที่ยุโรปเป็นอย่างนี้อยู่เพราะว่าแบบว่าตอนนั้นที่ go to แบบบินไปอังกฤษบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เกือบตกเครื่องบ่อยเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราตั้งโจทย์ไว้ก่อนแล้วกันว่าจะไม่คุยเรื่องนี้เรื่องตั๋วเครื่องบินเราไม่คุย ก็ไม่อยากตกเหมือนกัน เพราะว่าเราจะไม่ตก ใช่ เราจะตั้งว่าจะไม่ตก ใช่ต้องตั้งโจทย์อย่างนี้ก่อน ใช่เพราะเราหายตัวเลย ไปนู่นเลย จริงๆในทริปนี้มันเกิดความน่าประทับใจหลายอย่างหรือภาพที่มันออกมาแฟนๆที่มันรอในสนามบินโรงแรมรอทุกอย่างไม่นับแฟนคลับชาวไทยที่รอเวลาที่คุณจะโผล่ไปแล้วเห็นแค่ปั๊บไปแล้วเหรอบ๊ายบาย แป๊บเดียวเองเขาเห็นแป๊บเดียวแต่เขาน่ารักมาก น่ารักมากรอคือตี 2แล้วมั้งคะที่ไทย ใช่ นอนได้แล้วมั้งเลย แต่ก็รอดูเรา1 ถึง 2 วิ ดีจังเลยเนาะ จริง ดีมากค่ะ เราตื่นเต้นเนาะเพราะว่ามันแบบว่าพอลงไปอ่ะตรงเนี้ยจะเป็นแฟนคลับ ของทุกคน ของทุกคนเลย ไม่รู้ว่าของเราอยู่ตรงไหน ใช่ และตรงนี้ก็จะเป็นพอเดินเข้าปุ๊บก็จะเป็นฟอโตกราฟเฟอร์เยอะมากๆซึ่งวันแรกที่หนูเดินอ่ะเขายังไม่ได้รู้จักเลยแต่ว่าโอเคก็พอสยิ้มแต่ว่าวันที่2อ่ะที่ไปอ่ะเขาก็เริ่มรู้จักแล้วเขาก็เริ่มแบบว่าแต่เขาน่ารักมากเขาถ่ายให้ตลอดเวลาเพราะว่าแต่มันก็จะมีการแบบว่าหนูว่าผมก็สั้นอยู่นะเนาะแป๊บเดียวมันแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวที่แปลว่าแป๊บเดียวจริงๆ คือเดินเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จแล้ว เตรียมตัวนานกว่า ใช่ค่ะ ผ่านไอ้3 ชั้นอัญมณีนานกว่าเยอะแต่ใช่แต่งหน้าทำผมเตรียมชุดหรืออะไรเงี้ยนานกว่าสิ่งที่จะไปเดินอ่ะใช่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอีก1ประสบการณ์ยินดีกับหมุดหมายสำเร็จนี้ของทั้งคู่มากๆด้วย จริงๆครับ แล้วก็ที่ฟิล์มไปพูดถึงเรื่องแน่นอนเรื่องของซีรีส์ของประเทศไทยอ่ะไม่นานมานี้ก็คือเรารู้แล้วสว.ประกาศผ่านสมรสเท่าเทียมอยากให้ทั้งคู่เล่าถึงโมเมนต์นี้หน่อยเพราะว่าผลงานของทั้งคู่ก็เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าความรักในโลกนี้มันเท่าเทียมเว้ยพอวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนแล้วรู้สึกยังไงฮะรู้สึกภูมิใจมากๆรู้สึกว่าสู้กันมานานมากๆพอสมควร all the like parade marches everything เลยอะการที่ finally ว่าเขาได้ยินเสียงเนี้ยที่ทุกคนพยายามที่จะ push อะมัน finally เกิดขึ้นมัน finally there's equality แบบว่าดีใจมากๆแบบว่าหนูรู้สึกว่า our society is มันเติบโตขึ้นเยอะมากๆแล้วดีใจที่ตอนเนี้ยทุกคนจริงๆอ่ะ you can have equal marriage แบบ so happy ค่ะฟินครับฟินใช้คำว่ายินดีมากๆค่ะรู้สึกว่า congratulation มากๆกับสิ่งนี้รู้สึกว่ามันควรเป็นสิ่งที่ควรมีนานแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติ normal มากๆแบบไม่อยากให้ใครมารู้สึกว่าด้อยค่ากว่าใครหรือใครรู้สึกไม่ดีกับใครเลยรู้สึกว่าคนก็คือคนเท่ากันทุกคนมีความรักในแบบที่ฉบับของตัวเองรู้สึกว่าอยากเห็นทุกคนแต่งงานด้วยกันแล้วก็มีความรักด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าความรักมันน่ารักมากๆในโลกเนี้ยแบบแล้วก็รู้สึกดีใจยินดีด้วยมากๆแล้วก็สิ่งที่เราต่อสู้ด้วยกันมามันแบบเนี่ยแหละมันเห็นผลแล้วมันมีที่ยืนจริงๆอะพี่แบบว่าอยากเนาะแบบรอดูนะคะงานแต่งงานชอบแซวดีจังเลยอันต่อไปให้เราจะคุยกันตอนที่คุณมารายการในครั้งที่แล้วเรายังไม่มีกิมมิกนี้ของรายการเราจะมีการเปิดคลิปจากบุคคลใกล้ตัวเขาที่แล้วไงให้ทุกคนดูจำได้ไหมเขาที่แล้วนี่คือบิวกันสุดชีวิตแต่ครั้งนี้เป็นกิมมิกใหม่ของรายการแชร์สู่แชร์ครับมันชื่อว่า Flash Card Story การ์ดคำเล่าเรื่องเราจะมีการ์ดคำจำนวน2ชุดให้คุณได้สุ่มเลือกนะครับกลุ่มคำชุดแรกจะเกี่ยวกับเหตุการณ์กลุ่มคำชุดที่2จะเกี่ยวกับความรู้สึกและอารมณ์เราจะให้คุณเลือกเอา2อันเนี้ยมาผสมรวมกันเป็นคำถามที่เราจะให้ฟินกับเบกกี้แชร์เราจะให้เลื่อนคนละครั้งโอเคเอาเลยนะได้ค่ะงั้นให้วันนี้เป็นน้องเบกได้น้องเบกค่ะเริ่มก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งดูนะดูไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ให้ดูบอกมาเดี๋ยวเพิ่งดูนะอยู่มา1 ใบก่อนเอาไปไหนอันนี้ค่ะอันนี้นะครับปึ๊บอีกอันนึงครับเดี๋ยวเพิ่งดูครับอันนี้นะเรามาจะเริ่มมาที่เรื่องของเบกก่อนคำที่เบกกี้เลือกครับคือคำว่า
การเดินทางที่ขาดไม่ได้ การเดินทางที่ขาดไม่ได้ความหมายของการเดินทางที่ผ่านไม่ได้คือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตเหตุการณ์ไหนที่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตจนรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันขาดไปจากชีวิตเราไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องเป็นเหตุการณ์เป็นช่วงเวลาแบบมันสำคัญมากๆจนว่าในเหตุการณ์ชีวิตของเบกกี้อาจจะแบบเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่จุดเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเรื่องราวเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะมันสำคัญกับชีวิตเหลือเกินว้าวโอ้ คิดหนักเลยเหตุการณ์อะไรครับที่ขาดไม่ได้แบบ a memory ที่เดินทางมันอาจจะไม่เกี่ยวกับการเดินทางไม่ใช่ traveling นะแต่ว่าเป็นอีเวนต์เป็นเหตุการณ์เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเป็นหรือจุดเปลี่ยนในชีวิตอะที่จุดนี้มันจะขาดไม่ได้เรารู้สึกว่าเป็นจุดที่แบบเราประทับใจหรือเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตอะไรดี maybe การตัดสินใจกลับมาไทยก็สำคัญ I guess ก่อนหน้านี้หนูจะเรียนอยู่ที่อังกฤษครับตอนแรกใจหนูอ่ะก็คงเรียนที่อังกฤษแล้วก็ไปต่อเลยเรียน university ที่นั่นอาจจะมีแบบ bakery ของตัวเองเล็กน้อยแล้วแบบว่าปั่นจักรยานไปมาอะไรทุกวันแต่ว่าปั่นไม่เป็นนะ ปั่นจักรยานใช่คือวางไว้แบบนั้นแบบ easy lifestyle ที่เรียนตอนนั้นอยากเรียน international relations ครับแต่พออยู่อังกฤษมาสัก3 ปีก็รู้สึกว่าคิดถึงไทยจังเลยมันมีอะไรที่แบบว่าอยากกลับมาไทยแต่ตอนนั้นยังไม่ได้แพลนว่าจะกลับมาอยู่ไทยจริงๆแค่ว่าจะกลับมาฮอลิเดย์แต่พอกลับมาไทยมันก็มี something ที่ว่าไม่รู้นะ what was it แต่ว่าอยากให้อยู่ไทยอันนี้ไม่ใช่พ่อแม่หรืออะไรนะนี่คือมีเลยอะว่าอยากอยู่ไทยก็เลยไปโรงเรียนที่ Shrewsbury ครับแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนั้นอะอยู่ในช่วงระหว่างที่แพลนว่าจะไปมหาลัยที่ไหนก็ส่งไปอังกฤษหมดเลยใจยังอยู่ที่นู่นอยู่ใจยังอยู่ที่นู่นแต่พอเริ่มได้มาทำงานตรงวงการบันเทิงอะก็รู้สึกว่าหรือว่าจะ this way หรือเปล่าจริงๆอะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงตรงนี้ใช่แล้วมันเหมือนมันมีจุดที่ต้อง kind of เลือกอะอยู่จะไปอังกฤษหรืออยู่จะอยู่ที่นี่อยู่ไปอังกฤษอยู่ก็คงต้อง give up opportunity ที่นี่ก็เลยบอกตัวเองว่าโอเคงั้นอยู่ไทยละกันลองดูสักครั้งแล้วก็ after that ก็รู้สึกว่ามัน work outหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่ว่ามันก็เป็นจุดที่มันเป็น decision making ที่ใหญ่มากๆเพราะว่า if I went to England จะไม่ได้เจอกับใครเลยที่นี่เราน่าจะไม่ได้เจอกันด้วยใช่แฟนคลับก็น่าจะไม่ได้เจอน่าจะแบบว่าคนละไลฟ์สไตล์เลยมันเหมือนคำที่เขาพูดว่าบางทีการตัดสินใจเล็กๆแค่เรื่องเดียวแต่ปลายทางมันแบบเปลี่ยนอีกเรื่องแต่ดีใจมากที่เลือกทางนี้เพราะว่าevery day ก็รู้สึกว่าโอเคถึงyouไม่ได้ live a normal teenage life your college life or anything แต่มันก็มีความสุขอีกแบบนึงใช่แล้วคุณก็จะไม่รู้จักคนที่ชื่อฟลินสโลชาไหมนะจะรู้จักไหมคิดว่าไม่มีทางดูยากเนาะใช่มันคนละซีกโลกใช่ยิ่งกว่ายูเรนัสอีกพอๆกันจริงค่ะเจอกันคนละครึ่งทางก็สำหรับแฟนละครและคนในวงการเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ขอบคุณในการตัดสินใจครั้งนั้นขอบคุณค่ะแน่นอนแหละมันบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็จะเป็นชีวิตอีกแบบให้เราสนุกและท้าทายเช่นเดียวกันหวังว่าจะค้นพบเจอมันเรื่อยๆนะฮะวันนี้เราจะมาดูอีก1แฟลชการ์ดของผู้หญิงอีกคนนึงมาครับคุณฟลีนคุณน้องก็พูดสะซึ้งเลยเรื่องเมื่อกี้ถึงตาคุณฟลีแล้วเราจะเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันมาด้วยกันไงจะได้มีเพื่อนมาของฟลีนว้าว
โอ้ ไม่ยากเสียงสูงใช่ไม่ยากWhat is that ค่ะง่ายครับ โอเคแต่จะยากไม่รู้สิ่งที่อยากให้ฟินแชร์กับเราเป็นเรื่องของภาพยนตร์ครั้งแรกคำว่าภาพยนตร์ครั้งแรกอาจจะไม่ใช่ว่าเราในบทบาทนักแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกก็ได้แต่อาจจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เคยดูหรือภาพยนตร์เรื่องแรกที่มันอินสปายอินพุตอะไรบางอย่างในใจเราก็ได้ความหมายของภาพยนตร์เรื่องแรกที่อยากแชร์ภาพยนตร์เรื่องแรกถูกต้องมากไม่ได้จัดมาป่ะคะเนี่ยเขาไม่ได้ถูกต้องหนูให้อยู่ในนัดเลยอย่างนั้นต้องเล่าในแง่มุมที่รู้สึกว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นในใจเราคือยูเรนัสเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของฟีนคือได้เล่นเรื่องแรกในชีวิตรู้สึกว่าไม่เคยผ่านสิ่งนี้มาก่อนเป็นเรื่องใหม่มากๆแบบทั้งไม่ใช่แค่นักบินอวกาศหรืออะไรเลยแต่แค่คือเอาตัวเองไปเล่นหนังอะเรื่องแรกมันดูแบบเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของหนูทำไมนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบอย่างทุกเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่วางโกไว้ใหญ่หรือว่าอะไรกันเลยรู้สึกว่ามีชีวิตในแต่ละวันพอแล้วมีความสุขแต่ละวันพอแล้วรู้สึกว่าพอเรื่องเนี้ยมันพาเราไปออกไปไกลเลยไปไหนไม่รู้แบบรู้สึกว่าออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองไปเยอะมากไม่เคยคิดว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องกระโจนลงไปใส่อะไรเยอะแยะมากมายรู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องทำอะไรขนาดนี้ถ้าไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ไปดำน้ำไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะไม่ได้เขาจะออกไปนอกจักรวาลทำไมนะใช่มันแบบก็คงเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่อยู่ในความทรงจำของหนูแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะตอนที่ได้ไปเห็นโปสเตอร์ตัวเองในโรงภาพยนตร์อ่ะมันแบบนี่เราเหรอเนี่ยใช่มันแบบปกติจะเห็นแต่คนอื่นที่แบบที่เป็นแบบพี่ๆใหญ่ๆตัวดังๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพอมันกลายเป็นเรามันแบบตั้งแต่เด็กเลยอ่ะไม่ค่อยได้ดูหนังในโรงเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆแล้วพอได้เห็นตัวเองมันแบบมันอยู่ในทั่วประเทศเลยนะเนี่ยมันอยู่ในอีกหลายๆประเทศเลยเนี่ยแล้วทุกคนจะได้เห็นเราในสิ่งนี้จริงๆนะเนี่ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่จนวันนี้มันมีผลงานชิ้นนี้ออกมาจริงๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้สนุกไปกับสิ่งนี้จริงๆค่ะเหมือนข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาน่าจะประมาณ27ประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์ผมพูดถูกไหมครับ27ประเทศอย่าลืมจ่ายเงินผมนะครับผมพูดถูก27ประเทศที่ซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนคือว่าฟินกับเบกกี้มีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากจริงๆเยอะมากๆผมว่าเป็นนักแสดงคู่นึงที่เยอะที่สุดในประเทศไทยพูดตรงๆสามารถพูดคำนี้ได้เพราะว่าในแชร์ดูแชร์เองอ่ะคอมเมนต์ใน YouTube ครับคุณ2คนคือมีแฟนคลับมาคอมเมนต์เยอะที่สุดตั้งแต่เราทำรายการมา 2,400 กว่าคอมเมนต์เกือบ 2,500 คอมเมนต์แล้วในคอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยภาษาคือผมสารภาพว่าผมต้องกด C translate อะแบบไม่เข้าใจจริงๆว่าพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยมันแบบมันอีกอย่างถ้าพูดอย่างแบบคีเช่แล้วแบบน้ำเน่าก็คือว่ามันคือความรักจากทั่วโลกจริงค่ะนั่นแหละมันเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นเราจริงๆหรอเราสมควรได้รับความรักมากมายขนาดนี้ได้ยังไงกันใช่แบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันเพราะมันยากจริงๆกับการที่แบบจริงก็อย่างที่บอกว่าภาษามันสำคัญมากอะพี่เวลาที่แบบหนูไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดขนาดไหนแต่เขาซัพพอร์ตตลอดเลยอะแบบมันเป็นความรักที่แบบมหาศาลจริงๆอะสิ่งเนี้ยแบบมันส่งพลังให้พวกหนูแบบอยากทำผลงานที่ดีออกมาอยากมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอยากทำทุกอย่างให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับสิ่งนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขานะแล้วก็อยากตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาให้มากๆมากๆเลยค่ะชอบคำเมื่อกี้จังเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความสุขเพราะความสุขของคุณมันสะท้อนถึงสิ่งที่เขารู้สึกใช่ค่ะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเขาจะรู้สึกแบบเราเลยนะวันไหนที่เราแฮปปี้เขาจะแฮปปี้กับเราวันไหนที่เราเศร้าเขาจะเศร้ากับเราหนูรู้สึกว่ามันจะแบบว่าอย่างนี้เลยอะเราก็เลยจะพยายามที่จะเป็นพลังบวก
ตลอดเวลาแต่เวลาเศร้าก็สามารถแสดงออกมาแบบเศร้าได้นะครับถูกค่ะไม่ได้เก็บมันไว้ก็จะดูออกคิวถ้าสมมติว่ามีอะไรใช่เมื่อกี้ฟินพูดมาคำหนึ่งเรื่องมันสิ่งที่ฟินเล่าตัวเมื่อกี้มันเป็นดอทอันหนึ่งว่าปกติแล้วก็แบบมีคนที่มีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแต่ละวันก็โอเคแล้วเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับคราวที่แล้วที่เราคุยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะชวนคุยถามซ้ำอีกวันนี้คือว่าในวันนี้ความฝันของเราครับเป้าหมายในเรื่องของการทำงานและชีวิตของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เคยพูดมาบ้างตอนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าวันนึงอยากไปฮอลลีวูดเพราะฉะนั้นถ้าถามอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ความฝันของฟลินกับเบกกี้คืออะไรอยู่ตรงไหนฮะถ้าของหนูเหมือนเดิมก็ยังอยากไปให้ไกลที่สุดที่ทำได้ในเลเวลของ actress อะอยากเล่นทุกบทบาทอยากเติบโตอยากเก่งขึ้นอยากมี opportunity เยอะๆเลยใช่อยากเป็น actress ที่เก่งตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เก่งแต่อยากค่อยๆเก่งใช่แล้วอยากไปถึงวันนั้นถึงไม่ถึงว่ากันไม่เป็นไร it's okay แต่อยากลองดูคุณสโลชาครับเหมือนเดิมฟินเหมือนเดิมคือแค่รู้สึกว่ามีความสุขทุกวันดีที่สุดแล้วแต่เลยว่าชีวิตจะพาให้เราไปถึงจุดไหนรู้สึกว่าค่อยๆใช้ชีวิตไปก็ได้ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนอะไรกับความสำเร็จหรือว่าโกหรือว่าอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วมันไม่มีความสุขมันจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงหน้าอะไรเงี้ยหนูแค่คิดแค่นี้ค่ะรู้สึกว่าสิ่งที่มันเข้าหาเราแค่พร้อมรับทุกโอกาสแล้วก็มีความสุขไปกับสิ่งที่จะทำวันนี้แต่วันนี้หนูมีหมาแล้วนะใช่นั่นคือก้อนความสุขอีกหนึ่งก้อนใช่ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันในสิ่งที่เราจะทำหรือว่าตัดสินใจจะทำเราแค่ยอมรับกับสิ่งนั้นใช่แล้วก็เวลามันจะพาให้เราไปเจอความสุขที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงหรือว่าอาจจะไม่ได้ฝันถึงว่าเราจะไปหรือว่าเกินความคาดหมายไปมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสุขนะช่วงเวลานั้นเองจริงๆแต่วันนี้ก็ยังมีความสุขอยู่ก็แฮปปี้มากๆค่ะถ้าเราวาดวงกลมนึงมาแล้วให้ทั้งคู่เนี่ยใส่สิ่งที่มีความหมายของตัวเองเข้ามาในวงกลมวงนั้นนะสิ่งของหรือเรื่องราวที่มีความหมายในวงกลมของฟลินกับเมกกี้ทุกวันนี้มันมีอะไรอยู่บ้างให้ฟลินตอบก่อนมั้ยในวงกลมของฟลินมีอะไรเยอะมากเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะแต่ก็เยอะรู้สึกว่าเอาตัวเองใส่ไปก่อนเลยอันแรกดีจังเราชอบลืมตัวเองแต่จะบอกตัวเองว่าจะไม่ลืมตัวเองแล้วจะพูดตลอดก็เลยเอาตัวเองใส่ลงไปก่อนรู้สึกเอาคุณแม่ฟัฟฟี่แล้วก็ทุกคนรอบตัวที่อยู่ด้วยกันค่อยซัพพอร์ตตลอดเพื่อนพี่น้องหรือทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่ลืมแฟนคลับทุกคนมากๆอย่างที่บอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจในการมีชีวิตของหนูจริงๆอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่รู้ว่าแบบถ้าสมมติว่าไม่มีแฟนคลับไม่มีทุกคนที่คอยซัพพอร์ตก็อาจจะไม่มีหนูวันนี้ก็ได้อย่างที่บอกว่าแบบคนเรามันเก่งอย่างเดียวไม่ได้อะพี่ถ้าสมมติว่าเราขาดแรงซัพพอร์ตหรือแรงสนับสนุนอะมันก็ไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วใช่ถ้าสมมติว่าไม่มีโอกาสอีกอะไรอีกแล้วก็เอาแฟนคลับมารวมด้วยกันเป็นก้อนความสุขของหนูใช่แล้วก็ทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสที่จนมีหนูทุกวันเนี้ยมันต้องขอบคุณมากๆค่ะใช่วงกลมของเรเบคก้าเป็นไงครับวงกลมของหนูเหรอเปลี่ยนเป็นหัวใจละกันเป็นหัวใจของหนูรู้สึกว่ามีแน่นอนอยู่แล้วมีครอบครัวมีพ่อแม่ริชชี่บอนโบบ้าคนรอบตัวทุกคนเหมือนกันพี่น้องๆทุกคนเพื่อน everyone มีอะไรแล้วก็มีร้องเพลงยังคงอยู่ตรงนั้นมิวสิกแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีมามีฮันนี่แฟนจ๋าแฟนคลับที่คอย lift my heart up เวลามันตกหล่นลงมาit's like แบบว่าเวลาหัวใจเนี่ยมันไม่ค่อย stable หรือมันเริ่มไม่ค่อยอยู่เป็นทรงอ่ะเขาจะคอย push กลับขึ้นมาแม้ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเลยเนี่ยแล้วก็
ทุกคนที่คอยให้โอกาสเหมือนกันที่คอยเอ็นดูที่คอยช่วยเหลือทุกคนอ่ะก็ต้องขอบคุณเหมือนกันใช่สิ่งที่เราเชื่อแน่ๆจากการคุยในวันนี้คือว่าในวงกลมของฟรีนมีเบกกี้อยู่ในนั้นและในหัวใจของเบกกี้ก็มีฟรีนอยู่ในนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอยากให้พูดถึงความภูมิใจในการเติบโตของแต่ละคนหน่อยในมุมของฟรีนภูมิใจในตัวเบกกี้กับการเติบโตของเขาบ้างเดี๋ยวจะมีซีรีส์มีหนังนี่ก็มีกันเยอะแยะมากมายและเบกกี้ภูมิใจในตัวฟรีนบ้างใครเริ่มก่อนก็ได้เช่นเดิมครับอันนี้ให้พี่ฟรีนเริ่มก่อนแล้วกันได้คือหนูรู้สึกว่ารู้จักน้องตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นอ่ะแต่ไม่เป็นจริงๆอ่ะแบบตั้งแต่อายุ18 17อะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องตอนนั้นยังสอนยังทำอะไรทุกอย่างแบบสอนให้ทำสอนให้เป็นอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วจนวันนี้คือเขาโตขึ้นมากๆแบบทำอะไรด้วยตัวเองได้เยอะมากๆแล้วแบบโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจที่เขาเติบโตในเส้นทางที่เขาอยากจะเป็นไปจริงๆรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีแพชชั่นกับสิ่งนั้นมากๆจริงๆขนาดหนูยังไม่มีเท่าเขาเลยอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าappreciate ตรงนี้จริงๆแล้วก็อยากให้เขาไปได้ไกลๆแบบที่เขาอยากไปจริงๆแล้วเราก็จะคอยซัพพอร์ตเสมออย่างที่บอกเลยว่าแบบอยากทำอะไรทำเลยในสิ่งที่อยากทำแล้วก็แค่เชื่อในตัวเองมากๆก็พอแล้วก็หนูจะเป็นคนพูดตลอดว่าแบบเบคอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นบางทีแบบเราเห็นใช่ไหมใช่แบบบางทีหนูคิดว่าแบบแกเพิ่งอายุ20เองนะเว้ยแบบ20เองอ่ะพี่คิดอะไรเยอะวะแบบชอบลืมทำไมถึงแบบถึงกดดันตัวเองได้ขนาดนั้นแบบบางทีเข้าใจว่าแบบโกมันใหญ่มากๆแต่แบบแกชอบลืมเส้นทางระหว่างทางว่ามันแบบมันสวยงามนะเว้ยมันมีความสุขนะเว้ยแบบมันมีจริงๆแบบอย่าลืมสิ่งนี้อย่างที่บอกว่าแบบแล้วก็ภูมิใจมากๆในสิ่งที่แกเลือกเดินเสมอแหละก็อยากอยู่ข้างๆในทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นห่วงตลอดถึงบางทีแบบแนะนำหรือว่าพูดหรือว่าอยากให้ทำอะไรในสิ่งที่แบบแกลองทำอย่างนั้นก็คือพูดจากใจจริงๆแบบอยากให้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้องจริงๆแบบเข้าพร้อมทุกอย่างเลยอ่ะหนูแค่รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันคือสิ่งที่อยู่ควรได้รับแล้วควรที่จะเป็นไปอย่างนั้นจริงๆเว้ยแบบแล้วก็อยากรอดูความสำเร็จในทุกๆการเดินทางของแกเลยขอบคุณค่ะก็ถ้าของพี่ฟีนอะเรารู้จักกันมา4 ปีไหมนะ4 years ประมาณเร็วเหมือนกันเนาะ4 ปีใช่นานมากก็หนูประมาณ17-18จริงๆอ่ะตอนนั้นยังไม่รู้อะไรจริงๆก็รู้สึกว่าเราเติบโตมาด้วยกันมากๆแล้วหนูก็คอยมองพี่อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่แรกถึงตอนนี้ก็เห็นการเติบโตของพี่เหมือนกันแบบว่าอยู่ด้วยในทุกช่วงอารมณ์จริงๆวันที่พี่มีความสุขหนูก็เห็นวันที่พี่เศร้าหนูก็เห็นหนูเห็นหมดเลยแล้วหนูก็จะคอยบอกพี่ตลอดว่าสู้ๆนะหนูก็จะเป็นกำลังใจให้อันนี้หนูก็พูดจากใจจริงๆอยากให้รู้ว่าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจมากๆว่าแค่วันหนึ่งแค่เล่นกับฟัฟฟี่หรือว่าเล่นกับ anything อ่ะมันก็มีความสุขแล้วก็อยากให้อยู่กับความสุขนานๆอยากให้มีรอยยิ้มเยอะๆแต่หนูรู้สึกว่าปีเนี้ยพี่เข้มแข็งเยอะขึ้นมามากจริงๆแล้วก็ดีใจพอปีที่แล้วหนูแทบไม่เห็นรอยยิ้มพี่เลยอะพอแบบว่า half of the last year อะไม่เห็นรอยยิ้มเลยแล้วก็เป็นห่วงมากๆว่าอายุโอเคไหมแต่ดีใจว่าตอนนี้ you pick yourself up ได้แล้วหนูก็จะคอยดูความสำเร็จของพี่เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตามแม้ว่าพี่จะซื้อบ้านหนูก็จะยินดีด้วยแม้ว่าอะไรเล็กๆหนูก็จะยินดีด้วยขอบคุณค่ะรู้ไหมว่าคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามคีเช่ของรายการอย่างนี้ก็คือว่าให้แต่ละคนพูดถึงกันและกันและเวลาเชื่อว่าเวลาฟรีนกับเบกกี้ไปออกรายการไหนก็มันก็ต้องถูกพิธีกรให้พูดแบบเนี้ยตั้งคำถามเนี้ยพูดถึงกันและกันแต่เวลาเรามานั่งฟังทีไรเราก็รู้สึกดีจังเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันฟังมายิ้มไปครับ
เหมือนมันเป็นสิ่งที่ใช่เหมือนที่พี่โจพูดว่าพิธีกรจะถามบ่อยแต่ว่านานๆทีที่จะได้เปิดพูดแบบนี้เลยอะแบบว่าพูดที่รู้สึกจริงๆงั้นขอบคุณสำหรับคำพูดทั้งหมดที่พูดเมื่อกี้มากสวยงามมากและเราอยากปิดรายการแบบนี้ครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยฝั่งนี้เป็นเหมือนบ้านฟางที่ถูกพัดปลิวแล้วเราให้เบกกี้ร้องเพลงที่อยากร้องที่สุดให้ฟรีนฟังในวันนั้นคือ You Are My Sunshine ความสับสนผมกินอาหารดีมีประโยชน์กินอะไรคะผมกินอาหารดีมีประโยชน์บอกหนูได้ไหมวันนี้อยากให้เป็นมุมกลับกันในวันนี้การเติบโตของเขาวันนี้สิ่งที่เขาฝันวันนี้ฟรีนอยากร้องเพลงอะไรให้กับเบกกี้มากที่สุดและร้องให้เราฟังหน่อยได้ไหมที่หนูมี2เพลงในหัวตอนนี้เคยร้องไปแล้วเพลงหนึ่งที่มันร้องว่าเหนื่อยมากไหมฉันรู้ว่าเธอเก่งและยังไหวใช่ไหมแต่อีกเพลงหนึ่งหนูก็ชอบเหมือนกันเพลงขอให้เธอเดินทางปลอดภัยใช่แต่หนูไม่รู้ว่าทุกคนเคยฟังไหมเบคก็ไม่น่าจะเคยฟังมันเป็นเพลงที่แบบความหมายดีมากๆคือมันจะพูดประมาณว่าทุกการเดินทางของเขาอ่ะขอให้เดินทางปลอดภัยจริงๆแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะขอให้วันหนึ่งแบบอย่าทำร้ายตัวเองในสิ่งที่หมายถึงว่าทุกคนอ่ะสามารถทุกสิ่งที่อยู่บนโลกมันสามารถทำร้ายเราได้อ่ะมันส่งผลกระทบเราได้แต่สิ่งที่คอนโทรลตัวเองได้ก็คือตัวเองอ่ะรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่อยากให้ก็คือขอให้ทุกการเดินทางของน้องอ่ะมันปลอดภัยแล้วมันก็อะไรจะทำร้ายหนูก็ได้แต่หนูอย่าทำร้ายตัวเองอ่ะอย่าทำให้มันเจ็บด้วยตัวของเราเองแบบความหมายดีจังใช่เราลองฟังดูไหมคะอยากฟังไหมอยากฟังเปิดได้ไหมนะไม่ใช่ลองให้ฟังได้ไหมนะลองให้ฟังหน่อยมาลองว่าขอให้เธอเดินทางปลอดภัยไม่ว่าอะไรจะทำให้เธอเข้มแข็งประมาณนี้แล้วกันก็ร้องเพลงไม่ได้พอไงเนี่ยเจ็บแขนเวอร์ฉีดยากันพร้อมกันด้วยนะขอจริงๆเดี๋ยวลองฟังดูค่ะขอบคุณสำหรับการมาเป็นภาค2ในแชร์ดูแชร์วันนี้นะครับมีความสุขมากได้คุยกันทั้งคู่จริงๆครับแล้วก็ถ้าครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องทฤษฎีสีชมพูพี่ว่าวันนี้มันคือทฤษฎีแห่งการเติบโตของทั้งคู่จริงๆจริงค่ะไวมากเลยเนาะไวมากเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันทุกๆปีนะถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่มีสิคะแป๊บนึงที่อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมคะด้วยกันก่อนค่ะแน่นอนครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมชาว The Standard Pop ครับขอบคุณที่ดูรายการมาถึงวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการแล้วก็ถ้าอยากฟังทางเสียงนะครับสามารถไปฟังได้ใน Spotify หรือ Apple Podcast นะครับฟังแบบไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบแล้วก็รู้สึกยังไงแฟนคลับจากทั่วโลกของฟินกับเบกกี้นะฮะรู้สึกไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันอยากจะบอกให้ทั้งคู่คอมเมนต์มาบอกกันนะครับวันนี้ผมขอบคุณNot Republicนะครับที่มอบเก้าอี้ About Allow Chair จากแบรนด์ Hay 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 เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นในเรื่องความเรียบง่ายและก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขอบคุณอีกครั้งฟรีนและเบกกี้ขอบคุณสำหรับ1 ปี9 เดือนแห่งการเติบโตแล้วก็มาเล่าในแชร์ดูแชร์ให้ฟังวันนี้ถึงแม้เราจะไม่มีฉากของบ้านก่ออิฐปูนและกองไฟที่เราคุยกันให้แล้วว่าจะมานั่งคุยแต่พี่เห็นภาพนั้นตลอดการที่คุยในวันนี้ผู้คุณแข็งแรงขึ้นจริงๆอย่างที่เบกกี้บอกว่าฟรีนดูแข็งแรงขึ้นจริงๆขอบคุณค่ะยินดีมากแล้วมาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับหนูไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดขนาดไหนแต่เขาซัพพอร์ตตลอดเลยแบบมันเป็นความรักที่แบบมหาศาลจริงๆอ่ะสิ่งเนี้ยแบบมันส่งพลังให้พวกหนูแบบอยากทำผลงานที่ดีออกมาอยากมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอยากทำทุกอย่างให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับสิ่งนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขานะแล้วก็อยากตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาให้มากๆเลยค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่ว่ามันก็เป็นจุดที่มันเป็น decision making ที่ใหญ่มากๆเพราะว่า if I went to England จะไม่ได้เจอกับใครเลยที่นี่เราน่าจะไม่ได้เจอกันด้วยใช่แฟนคลับก็น่าจะไม่ได้เจอน่าจะแบบว่าคนละไลฟ์สไตล์เลยแต่ดีใจมากที่เลือกทางนี้เพราะว่า
everyday ก็รู้สึกว่าโอเคถึง you ไม่ได้ live a normal teenage life your college life or anything แต่มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งใช่